ชื่อว่าโปรตีนเกษตรนั่นเองนะครับทำมานะครับทำมาจากโปรตีนเกษตรนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่เสร็จแล้วนะครับทำง่ายนะครับไม่ยากนะครับ ถ้าเราทำนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ การทำอาหารเจนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเราไม่ใช่เรื่องยาก ขอให้เรามีใจนะครับรักและอยากกินนะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับแล้วเราก็มาดัดแปลงเอานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ผมนะครับ ต้นคนเถื่อนลุ่มแม่น้ำน่านนะครับ ขอฝากคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ